รั้งที่คงเบ้งยกไปตั้งอยู่ในเขากิสานน่ะซูมาอี้น่ะก็แกล้งรบลวงเมียไว้คือไม่ได้ออกรบพุ่งกับคงเบ้งหรอกตั้งค่ายประทะไว้อย่างนั้นลวงเมียวเนิ่มนานเนิ่มช้าจนคงเบ้งตายอันกองทัพซูมาอี้ยกมาครั้งนี้ก็ทางไกลถึง10,000 เส้นไกลถึง10,000 เส้นเราจงตั้งมั่นอยู่อย่าต้องยกออกรบพุ่งกับซูมาอี้เลยแม้ซูมาอี้ขาดเสบียงก็จะเลิกทัพถอยกลับไปเองนี่ซูมาอี้อ่านแผนของบุคคลทั้งสองนี่ออกก่อนแล้วคนทั้งสองจะใช้วิธีที่คงเบ้งกระทำที่ซูมาอี้กระทำกับคงเบ้งตนจะใช้วิธีนี้กลับมากระทำกับซูมาอี้ให้ซูมาอี้ขาดเสบียงแล้วก็จะเลิกทัพกลับไปเองแล้วเราจึงคุมฐานออกไล่โจมตีก็เห็นทีว่าจะจับซูมาอี้ได้นี่ปีเอียนเอียวจอปรึกษากันอย่างนี้ขณะนั้นมาชัยก็เข้ามารายงานว่าบัดนี้ซูมาอี้ยกกองทัพอ้อมเข้าไปจะตีเอาเมืองเซียงเป๋งแล้วปีเอียนก็ตกใจก็ปรึกษากับเอียวจอว่าซูมาอี้ยกอ้อมไปนั้นน่ะก็เพราะซูมาอี้น่ะต้องคิดว่าทหารในเมืองเซียงเป๋งน่ะมีน้อยนำมาตั้งสกัดกั้นทัพเขาอยู่ที่นี่มากซึ่งเราจะตั้งอยู่หน้าที่นี้เลยเห็นจะไม่ได้เสียแล้วจำเราจะต้องถอยเข้าไปช่วยจริงๆจะควรปีเอียนว่าอย่างนี้เอียวจอก็เห็นชอบด้วยก็สั่งเลิกกองทัพกลับเข้าไปฝ่ายมาชายของซูมาอี้รู้การดังนี้แล้วก็รีบไปบอกซูมาอี้บัดนี้ปีเอียนเอียวจอเลิกทัพถอยเข้ามาหวังจะมาช่วยป้องกันรักษาเมืองเซียงเป๋งซูมาอี้แจ้งนั้นก็หัวเราะทีเดียวเนี่ยเป็นแผนที่ซูมาอี้ชอบนะครับแล้วก็จริงว่าสิ้นปีเอียนเอียวจอถอยเข้ามานี่นะก็สมความคิดของเราแต่ทีนี้ก็สั่งแห่หัวป๋าแห่หัวหุยให้คุมหางไปพุ่งสกัดอยู่ริมแม่น้ำเจซุยถ้าเห็นกองทัพเมืองเสียวตันถอยเข้ามาค่อยขับหางไปโจมตีกระหนาบเอาชัยชนะให้ได้แห่หัวป๋าแห่หัวหุยลูกชาติเสียชาติสิงตาเดียวรับคำสั่งแล้วก็คุมหางไปซุ่มอยู่ครั้นเห็นปีเอียนเอียวจอยกมา2แห่หัวพี่น้องค่อยจุดประทัดสัญญาณขึ้นแล้ว2แท่แห่หัวพี่น้องนี่ก็คุมทหารตีกระหนาบออกมาฝ่ายปีเอียนเอียวจอไม่ทันรู้ตัวเลยถูกโจมตีนั้นก็เสียทีพาฐานรบฝ่าไปข้างทิศเหนือก็พอดีได้พบกับกองซุนเอียนคุมฐานยกเข้ามาทางเขาซิวสานปีเอียนเอียวจอก็บอกเนื้อความนั้นลงให้ฟังว่าตนก็ไปตั้งค่ายมั่นคงตามคำสั่งแล้วล่ะแต่บัดนี้เมื่อได้ทราบข่าวว่าเมืองเซียงเป๋งจะเป็นอันตรายก็ถอนทหารกลับมาเพื่อจะช่วยก็ถูกข้าศึกโจมตีเอาชนิดก็รายงานให้ฟังแล้วก็พากองซุนเอียนยกกลับมาถึงริมแม่น้ำเจซุยปีเอียนนั้นก็ขึ้นมาไปหน้าฐานนั้นพวงทีเดียวก็ร้องว่าไอ้เราศัตรูมึงอย่าคิดกลศึกอยู่ให้เนิ่นช้าเลยจงเร่งออกมารบกับเราเห็นฝีมือกันไว้เถอะแห่หัวป่าเด็กฝ่านั้นก็โกรธขับม้ารำเงาออกมารบได้รบกับปีเอียน3 เพลงเท่านั้นแห่หัวป่าฟันถูกปีเอียนตกม้าตายแล้วก็ไล่ฆ่าฟันทหารฆ่าศึกล้มตายเป็นไม่มากทีเดียวกองซุนเอียนเห็นจะต้านทานมิได้แล้ว
ก็พาเอียวจอและฐานพวงถอยหนีเข้าไปในเมืองเซียงเป๋งและให้ปิดประตูเมืองเกณฑ์ทหารก็รักษาหน้าที่เชิญไว้มาชายก็เนื้อความทางนี้ไปแจ้งแก่ซูมาอี้ได้แจ้งดังนั้นก็รีบยกฐานเคลื่อนเข้าไปตั้งค่ายล้อมเมืองเซียงเป๋งเข้าไว้นี่ซูมาอี้ได้เริ่มทำศึกกับกองซุนเอียนอ่านความคิดกองซุนเอียนเป็น3 ข้อไว้แล้วข้อนี้เป็นข้อที่3เป็นประการที่3เป็นชั้นตรีคิดชั้นเอกชั้นโทชั้นตรีชั้นที่1ชั้นที่2ชั้นที่3คือแผนนี้มันง่ายเหลือเกินสำหรับซูมาอี้ละเมื่อขณะนั้นก็เป็นเทศกาลวสันตฤดูฝนตกทั้งกลางวันกลางคืนทั้งเดือนเศษน้ำท่วมแผ่นดินลึกประมาณ2 ศอกเศษเสบียงซึ่งส่งมานั้นมิได้ขาดเป็นแต่สะเทินน้ำสะเทินบกคือต้องมาทางน้ำบ้างมาทางบกบ้างและทหารกับม้าอันเป็นพาหนะอันสำคัญในกองทัพซูมาอี้นั้นก็ได้รับความลำบากที่ด้วยน้ำเนี่ยน้ำท่วมสูงตั้ง2 ศอกเศษอย่างเนี้ยตัวเก่งสารวัตรขวาก็จึงเข้ามาว่าแกซูมาอี้ว่าฝนน่ะตกถึงเดือนเศษแล้วยังไม่สงบทหารทั้งปวงได้รับความลำบากด้วยน้ำท่วมขอให้เลิกค่ายขึ้นไปตั้งอยู่บนเนินเขาแม้ฝนสงบแล้วเมื่อใดจึงค่อยคิดการต่อไปเมื่อนั้นเถอะซูมาอี้ได้ฟังก็โกรธจึงว่าเรามาตั้งล้อมเมืองเซียงเป๋งไว้เห็นจะจับตัวกองซุนเอียนได้ในวันพรุ่งนี้แล้วเหตุใดมาว่าจะให้การมันเนื่นช้าไปจะนี้ซูมาอี้ว่าอย่างนี้แล้วก็ประกาศแก่นายหมวดในกองทัพเรือว่าแต่นี้สืบไปอย่าให้ผู้ใดมาว่ากล่าวเหม็นป่วยเก่งผู้นี้เลยถ้าผู้ใดไม่ฟังเราจะตัดศีรษะเสียบหน้าค่ายนี่ซูมาอี้ออกคำสั่งอันนี้ไม่ให้พูดไปว่ามันทุกข์มันยากมันลำบากเนี่ยครั้นรุ่งเช้าซื่อเหลียนสารวัตรฝ่ายทรายบังได้เข้าไปว่าแกซูมาอี้ว่าข้าพเจ้าเห็นฐานทั้งปวงได้รับความลำบากนักจะนั่งจะนอนก็จมน้ำอยู่ครึ่งตัวบ้างจะหุงหาอาหารก็ไม่ใครจะได้ขอให้เลิกทัพถอยขึ้นไปตั้งอยู่ณที่ดอนก่อนเถอะถ้าฝนคลายเมื่อใดก็จะยกเข้าล้อมเมืองไว้ดังเก่าซูมาอี้ได้ฟังดังนี้อีกแล้วเมื่อวานนี้สารวัตรฝ่ายขวาวันนี้สารวัตรฝ่ายซ้ายมากล่าวดังเนี้ยซูมาอี้ก็โกรธก็จริงว่าตัวเราเป็นแม่ทัพถืออาญาสิทธิ์ได้ออกปากห้ามแล้วนี่ผู้ใดผู้ชนิดแต่เหตุใดตัวจึงไม่ฟังบังอาจล่วงอาญาใช้เสียการของเราก็จึงสั่งให้ฐานเอาตัวซีเหลียนเนี่ยไปฆ่าเสียแล้วตัดเอาศีรษะมาเสียบไว้หน้าค่ายมิให้ฐานทั้งปวงดูเยี่ยงอย่างบรรดานายทหารเห็นดังนั้นต่างก็กลัวแล้วก็ไม่ได้มีผู้ใดที่จะกล้าเข้ามาพูดจาว่ากล่าวทัดทานอีกเลยตัวซูมาอี้กระทำการนี้อย่างเข้มแข็งเด็ดขาดอย่างนี้ไม่มีใครกล้าทัดทานแล้วน้ำท่วมก็ท่วมไปฝนตกก็ตกไปทุกคนต้องอดทนอยู่อย่างนั้นตามคำสั่งแม่ทัพครั้นอยู่มาวันซูมาอี้จึงให้เลิกค่ายถอยไปตั้งอยู่ไกลเมืองออกไปประมาณ200 เส้นหวังให้ชาวเมืองเซียงเป๋งและทหารออก
อกมาหากินจะได้เกลี้ยกล่อมตันกุนมีความสงสัยก็ถามสุมาอี้ว่าครั้งเมื่อท่านยกไปรบเบ่งตัดนั้นท่านแบ่งฐานออกเป็น8 ทางยกไป8 วันก็ถึงเมืองเซิงหยงของเบ่งตัดจึงคิดอ่านรบพุ่งจับเบ่งตัดได้ท่านก็มีความชอบเป็นอันมากในครั้งนั้นมาครั้งนี้ท่านยกกองทัพมานี่ก็มีทหารแต่40,000ทางก็กลายถึง10,000 เส้นเหตุใดท่านจึงมาตั้งนิ่งอยู่มิได้ยกเข้าไปตีเอาเมืองให้ได้ข้าพเจ้าเห็นว่าจะแกล้งทรมานทหารไม่ได้รับความลำบากด้วยน้ำและฝนและบัดนี้เลิกทัพถอยมาตั้งค่ายไกลเมืองออกมาชนิดจะปล่อยให้ชาวเมืองออกมาหากินเพื่อให้มีกำลังขึ้นอย่างนั้นหรือนี่ตันกุนถามอย่างนี้สุมาอี้ได้ฟังก็หัวเราะแล้วก็ตอบว่าเมื่อยกไปรบเมืองเซิงหยงนั้นทหารเราก็มากแต่เสบียงก็น้อยกว่าเขาเราจึงต้องรีบทำการโดยเร็วก็จึงสามารถจับตัวเบ่งตัดได้แต่ที่เรายกมาครั้งนี้ทหารกองซุนเอียนน่ะเขาก็มีมากแต่เสบียงอาหารน่ะน้อยกว่าเราจึงคิดอ่านหนักหน่วงทวงเวลามิได้ออกรบพุ่งซึ่งยกถอยมาตั้งอยู่ไกลเมืองออกมาเนี่ยก็เพราะต้องการให้ทหารกองซุนเอียนซึ่งอดอยากข้าวปลาอาหารหนีออกจากเมืองเมื่อเราเห็นว่ากำลังกองซุนเอียนน้อยลงแล้วเราจึงใช้ยกกองทัพเข้าไปโจมตีเอาก็จะจับตัวกองซุนเอียนได้โดยง่ายนี่สุมาอี้ใช้แผนการดังนี้กลับกันผิดกันกับที่ไปรบเบ่งตัดเพราะทุกอย่างมันต่างกันหมดนี่มันคนละสถานการณ์กันสุมาอี้ชี้แจงให้ตันกุนฟังตันกุนได้แจ้งชนิดก็คำนับและสรรเสริญว่าความคิดท่านนี้ควรเป็นแม่ทัพหลวงสุมาอี้นั้นให้จัดฐานกองหนึ่งไปขอเสบียงณเมืองลกเอียงหวังจะได้เพิ่มเติมไว้มิให้กองทัพต้องอดอยากทหารทั้งปวงนั้นก็รับคำสุมาอี้แล้วก็รีบไปบอกความทั้งปวงแก่ขุนนางผู้ใหญ่ในเมืองหลวงขุนนางผู้ใหญ่ผู้น้อยแจ้งนั้นก็ปรึกษากันทีเดียวกราบทูลพระเจ้าโจยอยว่าสุมาอี้ยกกองทัพไปเมืองเสียวตังครั้งนี้ก็เป็นหน้าฝนเป็นเทศกาลฤดูฝนทั้งทหารและม้ามันเป็นพาหนะได้รับความทุกข์ยากลำบากด้วยน้ำท่วมบัดนี้ส่งทหารมาขอเสบียงเพิ่มเติมขอพระองค์จงได้มีหนังสือไปให้สุมาอี้เลิกกองทัพกลับมาก่อนเถอะต่อพ้นเทศกาลหน้าน้ำถึงเทศกาลหน้าแล้งแล้วจึงให้ยกไปตีเอาเมืองเสียวตังก็จะได้โดยง่ายนี่คุณนายแม่ทหารผู้เข้าไปกราบทูลอย่างนี้ให้พระเจ้าโจยอยมีรับสั่งให้ถอยมาเสียพระเจ้าโจยอยได้แจ้งนั้นก็จึงตรัสว่าท่านทั้งปวงอย่าวิตกเลยอันสุมาอี้นั้นมีสติปัญญาทั้งชำนาญในการสงครามไม่ช้านักก็จะรู้ข่าวว่าสุมาอี้มีชัยชนะแก่กองซุนเอียนนี่พระเจ้าโจยอยยังเป็นตัวของตัวเองไม่ยอมเชื่อฟังแต่เชื่อในปัญญาความสามารถของสุมาอี้ก็จึงสั่งให้จ่ายเสบียงอาหารให้แก่ทหารของสุมาอี้ที่มาขอเสบียงเพิ่มเติมแหละทีนี้ฝ่ายสุมาอี้เมื่อให้ทหารไปขอเสบียงยังลกเอียงเมืองหลวงแล้วอยู่มา3 วันเวลากลางคืนนั้นฝนนี้ได้ตกสุมาอี้ออกไปดูฤกษ์บนเห็นอุกกาบาตผ่านมาแต่ทิศตะวันออกเฉียงเหนือณเขาซิวสานตกลงมาข้างทิศตะวันออกเฉียงใต้
ทหารในกองทัพมันตกใจกลัวทีเดียวลักษณะที่เห็นดาวตกนี่แหละสุมาอี้ก็ห้ามปรามว่าอย่าตกใจเลยอันเป็นเหตุทางนี้เพราะเทพยดาสำแดงเหตุจะให้เรามีชัยชนะแก่ข้าศึกพ้นไปจากนี้5 วันเมืองเสียงเป๋งก็จะเสียแก่เราซึ่งอุกกาบาตตกลงแห่งใดเราจะได้ฆ่าตองซุนเอียนณแห่งนั้นพรุ่งนี้เราจะเข้าทำการตีเมืองเสียงเป๋งสุมาอี้ว่าดังนี้ครั้นรุ่งเช้าสุมาอี้ค่อยฐานยกเข้าตั้งค่ายล้อมเมืองเสียงเป๋งไว้แล้วก็จึงให้ขนมูลดินมาถมเป็นเนินขึ้นทั้ง4 ด้านเลยให้ทำพระองค์ทำบันได6เข้าไปพาดปีนกำแพงเมืองรบพุ่งจงทุกหน้าที่ให้ฐานเกาทันระดมยิงเกาทันเข้าไปในเมืองดังหาฝนทีเดียวก็กองมูลดินเข้าไปแล้วนี่ทหารที่อยู่บนหน้าที่เชิงเทินนู่นก็รบพุ่งป้องกันไว้ทั้งกลางวันกลางคืนเป็นสามารถขณะนั้นทหารในเมืองเสียงเป๋งเองแหละเป็นฝ่ายขัดสนด้วยเสบียงอาหารไปแล้วกองซุนเอียนก็ฆ่าโคและแพะมาแจกจ่ายให้ทหารกินกองซุนเอียนเริ่มขัดสนเสบียงแล้วเอาแพะเอาโคมาฆ่าเป็นอาหารบรรดาทหารและพ่ายบ้านพลเมืองได้รับความลำบากอดอยากนักละก็ชักชวนกันว่าเราจะนิ่งอยู่เช่นนี้ต่างก็จะพลอยตายกันเสียเปล่าจำจะต้องชวนกันร่วมใจกันลอบเข้าไปตัดศีรษะกองซุนเอียนออกให้แก่สุมาอี้เสียเถอะเราท่านทั้งปวงจะพ้นความตายเอาเรียกว่ากลุ่มมีความคิดอย่างนี้ก็ชักชวนชาวเมืองทั้งหลายทั้งปวงชวนกันดังนั้นบางก็มิได้กลัวกองซุนเอียนล่ะคือจะฆ่ากองซุนเอียนเสียเพื่อตนพ้นจากทุกภัยจากสุมาอี้ในครั้งนี้กองซุนเอียนได้แจ้งนั้นก็ตกใจมิได้คิดจะรบพุ่งแล้วให้องเกียนกับลิวฮูออกไปว่าแกสุมาอี้ว่าจะขอยอมอ่อนน้อมจะขอเข้าเกลียดกล่อมด้วยสุมาอี้ขอยอมแพ้กองเกียนกับลิวฮูก็รับคำแล้วก็ออกไปพร้อมกับคนชาย4 คนแล้วก็ไปบอกแกทหารผู้รักษาประตูค่ายให้พาข้าไปคำนับกองซุนเอียนให้พาเข้าไปคำนับสุมาอี้เข้าไปคำนับสุมาอี้แต่ทหารผู้เป็นทูตของกองซุนเอียนเนี่ยก็พูดว่ากองซุนเอียนให้ข้าพเจ้ามาอ่อนน้อมว่าจะขอยอมเข้าเกลียดกล่อมด้วยท่านเพื่อทำราชการด้วยท่านสืบไปกองซุนเอียนส่งองเกียนกับลิวฮูไปเจรจาทีเดียวว่าจะยอมเข้าเกลียดกล่อมด้วยสุมาอี้ได้แจ้งดังนั้นก็โกรธทีเดียวนี่เขาต้องมีวิธีการของเขาด้วยเหตุด้วยผลคนใดก็ตามเถอะพอออกมาเกลียดออกมายอมแพ้หวังนั้นโกรธสุมาอี้ก็ว่ากองซุนเอียนน่ะดูหมิ่นเราไม่ได้ออกมาคำนับเราเองนี่เป็นแต่ใช้ทหารออกมาชะนี้เนี่ยไม่เห็นจะคิดร้ายแก่เรานี่สุมาอี้ว่าดังนี้ทำดังนี้แล้วก็สั่งให้เอาตัวองเกียนกับลิวฮูไปฆ่าเสียตัดเอาศีรษะให้แก่คนใช้ที่มาด้วยเนี่ยเอาเข้าให้แก่กองซุนเอียนและให้บอกเนื้อความให้ฟังทุกประการละคือเขามานี่เขาก็มีผู้คนมาด้วยมาพร้อมด้วยคนใช้4 คนไงเรียกว่ามากัน6 คนองเกียน1ลิวฮู1คนใช้อีก4เป็น6ถูกตัดหัวแค่2 4 คนนี่ก็กลับเอา
ศีรษะขององเกียนลิวฮูไปให้แก่กองซุนเอียนผู้เป็นนายแล้วก็แจ้งข้อความตามที่สุมาอี้ว่ากล่าวให้ฟังทุกประการน่ะกองซุนเอียนเห็นดังนั้นแจ้งดังนั้นคือเห็นศีรษะของบุคคลทั้งสองแล้วก็ทราบเนื้อความแล้วก็ตกใจสั่งให้โอ้ยเอียนออกไปว่าแกสุมาอี้ว่าอย่าพึ่งให้ท่านโกรธเลยอย่าพึ่งโกรธไว้พรุ่งนี้เราจะให้เอากองซุนสิวผู้บุตรของเราไปไว้เป็นจำนำก่อนคือว่าไปเป็นตัวจำนำก่อนแล้วเรากับคุณนางทั้งปวงจะทำโทษตัวเองมัดตัวออกไปหาสุมาอี้โอ้ยเอียนก็รับคำแล้วก็ออกจากเมืองไปขณะนั้นสุมาอี้รู้ข่าวว่ากองซุนเอียนให้โอ้ยเอียนออกมาก็แกล้งให้ทหารถืออาวุธยืนอยู่ข้างหน้าข้างหลังเป็นสองแถวทำเข้มแข็งมั่นคงทีเดียวเรียกว่ากระทำการคล้ายๆกับเมื่อครั้งที่กังปังซุ่มกวนต้อนรับเต็งจีทูตเสฉวนนั่นแหละแต่นี่ดูวิธีการมันจะต่างกันอย่างไรเอาสุมาอี้กระทำอย่างนี้ให้ทหารเข้มแข็งมั่นคงถืออาวุธอยู่ข้างหน้าเป็นสองแถวละเข้าแถวมาเลยทีเดียวโอ้ยเอียนผู้เป็นทูตผู้มาเจรจาการสันติเนี่ยท่านมาถึงหน้าค่ายสุมาอี้นี่ทำยังไงมันต่างกับเต็งจีที่คงเบ่งใช้ไปสู่ที่คงเบ่งมหาอุปราชแห่งการตังใช้เต็งจีไปเจรจาความครั้งกันนู้นผิดกันกับที่คงเบ่งใช้เต็งจีคือโอ้ยเอียนเข้าไปอย่างนี้คลานเข้าไปกำนับสุมาอี้ด้วยความกลัวแล้วก็บอกเนื้อความที่กองซุนเอียนว่ามาทุกประการน่ะคือว่าจะส่งบุตรชายออกมาเป็นตัวจำนำแล้วตัวเองพร้อมกับคุณนางจะมัดตัวเองออกมาหาในวันพรุ่งนี้คลานเข้าไปเลยสุมาอี้ก็ตอบว่าอันธรรมดาการสงครามนี้มีอยู่5 ประการหนึ่งเห็นว่าต้านทานนี้ได้ก็ให้คิดออกมารบพุ่งจงสามารถนี่ถ้าต้านทานอยู่นี้ได้ให้ออกมารบพุ่งจงสามารถนี่ประการหนึ่งประการต่อไปถ้าเห็นสู้นี้ได้ก็อย่าออกรบพุ่งให้รักษาเมืองไว้จงมั่นคงอีกประการหนึ่งถ้ารักษาเมืองไว้ไม่ได้ให้หนีเอาตัวรอดอีกประการหนึ่งแม้ไม่หนีให้ออกมาอ่อนน้อมแต่โดยดีจะมีชีวิตสืบไปอีกประการหนึ่งประการสุดท้ายถ้าไม่ออกมาอ่อนน้อมโดยดีก็ควรที่จะตายเหตุใดกองซุนเอียนจึงบิดพริ้วอยู่ให้แต่ทหารออกมาเจรจาว่าจะเอาบุตรมาไว้เป็นจำนำก่อนไม่ควรตัวจงเร่งกลับไปบอกกองซุนเอียนให้เร่งคิดอ่านโดยดีจึงจะรอดชีวิตถ้าขัดขวางอยู่เราจับได้ใช้ตัดศีรษะเสียบไว้ที่ประตูเมืองนี่สุมาอี้กระทำสิงหนาฏอย่างนี้เรียกว่าขู่กันเอาแค่ตายเลยโอ้ยเอียนตกใจกลัวตัวสั่นโดนรานคำนับลากลับออกจากค่ายสุมาอี้กลับเข้าไปยังเมืองเซียงเป๋งก็ไปรายงานแก่กองซุนเอียนทุกประการว่าสุมาอี้ว่าประการใดบ้างกองซุนเอียนได้ฟังนั้นก็ตกใจก็ลอบบอกกับกองซุนสิวผู้บุตรให้จัดทหารคนสนิทเตรียมไว้เวลากลางคืนวันนี้เราจะหนีออกจากเมืองเป็นอันว่าท่านกองซุนเอียน
ตั้งตัวเป็นใหญ่เป็นโตเป็นเจ้าสะสมรีพลได้เป็นจำนวนถึง100,000บัดนี้ก็กลัวล่ะกลัวซูมาอี้เป็นที่ยิ่งแล้วก็บอกกับลูกชายวางแผนการจะหนีล่ะทีนี้ข้างฝ่ายซูมาอี้ก็คิดเกรงล่ะก็รู้ที่ตนทำอะไรไปเนี่ยก็รู้อยู่ทีเดียวว่าผลที่เกิดขึ้นเนี่ยคือว่ากองซุนเอียนจะต้องลอบหนีออกจากเมืองเซียงเป่งแน่ซูมาอี้ก็ยกไปยังริมเนินเขาข้างทิศตะวันออกเฉียงใต้และให้บุตรทั้งสองซูมาเจียวซูมาสูกับนายทหารตั้งซุ่มสกัดอยู่เป็นหลายกองละคือคิดว่าจะต้องออกมาทางนี้ก็ตั้งสกัดไว้เป็นหลายกองไม่ให้รอดให้พ้นละครั้นเวลากลางคืนกองซุนเอียนกองซุนสิวและทหารสนิทที่เป็นสมัครพรรคพวกโดยแท้จริงเลยประมาณ1,000นี่อย่าลืมเขามีไพร่พลตามที่กล่าวแล้วว่ารวบรวมรีพลได้เป็น100,000บัดนี้รวบรวมคนสนิทใกล้ชิดประมาณ1,000เปิดประตูข้างทิศใต้หนีออกไปทางข้างทิศอาคเนย์ระยะทางประมาณ100 เส้นหนีไปได้ไกลประมาณ100 เส้นแล้วก็หนีไกลจากทางพ้นเมืองไปได้ประมาณ5 กิโลเมตรว่างั้นกองซุนเอียนก็จึงว่าครั้งนี้เห็นจะพ้นจากเงื้อมือฆ่าศึกแล้วครั้นว่าขาดคำลงเท่านั้นเองก็ได้ยินเสียงทหารโห่ขึ้นบนเนินเขาทั้งสองข้างทางแล้วก็แลเห็นซูมาอี้คุมทหารมาสกัดทางไว้ข้างขวาซูมาสูข้างซ้ายซูมาเจียวคุมทหารตีกระนาบออกมาซูมาสูซูมาเจียวนั้นก็ร้องทีเดียวว่าไอ้กองซุนเอียนเป็นขบฏแล้วจะหนีไปไหนเล่ากองซุนเอียนได้ยินดังนั้นยิ่งตกใจก็พากองซุนสิวกับทหารรบฝ่าหนีออกไปได้แล้วก็ลัดไปตามทางน้อยก็ดังกล่าวแล้วซูมาอี้ให้นายทหารไปตั้งซุ่มสกัดอยู่เป็นหลายกองนี่พ้นจากกองสำคัญนี่แล้วพ้นไปได้แต่ก็ไปประทะกับโฮจุ้นคุมฐานสกัดอยู่ข้างขวาแฮหัวป๋ากับแฮหัวหุยข้างซ้ายเตียวหอกับงักลิ้นตีกระนาบเข้ามาล้อมกองซุนเอียนไว้อีกและซูมาอี้ก็ยกตามมาอีกด้วยนี่หนักเลยกองซุนเอียนเห็นจวนตัวเข้าแล้วก็พาบุตรลงจากหลังม้าเข้ามาคำนับซูมาอี้หมดทางที่จะหนีแล้วยอมเข้ามาคำนับแล้วก็ว่าข้าพเจ้าจะขอทำราชการด้วยสืบไปซูมาอี้เด็กฝ่ายนั้นก็จึงว่าแก่ฐานทั้งปวงของตนว่าเราเห็นอุกาบาตตกและได้ทำนายไว้ว่าพ้นกำหนด5 วันจะจับกองซุนเอียนได้ตั้งแต่วันที่เราเห็นอุกาบาตตกมาจนวันนี้ก็นับได้5 วันพอดีเราจึงได้ตัวกองซุนเอียนนี่ซูมาอี้พูดจาว่ากล่าวชี้แจงอย่างนี้ให้เห็นถึงความสำคัญของตนนี่แหละทหารทั้งปวงได้ฟังแล้วก็สรรเสริญว่าท่านแม่ทัพทำนายแม่นยำดังเทพยดามาบอกเหตุซูมาอี้นั้นก็พูดต่อไปว่ากองซุนเอียนนี้มีใจกำเริบนักตั้งตัวขึ้นเป็นเจ้าเป็นกบฏต่อแผ่นดินซึ่งจะเลี้ยงไว้นั้นไม่ได้ซูมาอี้ก็ให้ทหารเอาตัวกองซุนเอียนพร้อมกับกองซุนสิว2 พ่อลูกเนี่ยไปฆ่าเสียแล้วซูมาอี้ก็ยกไปยังเชิงกำแพงเมืองเสียวตังก็พอดีโหจุ้นยกกองหน้ารีบยกมาได้เมืองเสียวตังก่อนซูมาอี้นั้นก็เข้าไปในเมืองให้จับบุตรภรรยาสมัครพรรคพวกของกองซุนเอียนกับขุนนางซึ่งเป็นใจด้วยนั้นมาฆ่าเสียประมาณ70 เศษแล้วค่อยปราบปรามอาณาประชารัษฎรให้อยู่เย็นเป็นสุขชาวเมืองจึงบอกว่าเมื่อกองซุนเอียนคิดเป็นขบฏนั้น
แก่หวนชื่อแก่หวนกับลุนติดได้ห้ามปรามกองซุนเอียนน่ะโกรธได้เอาตัวคนทั้งสองไปฆ่าเสียสุมาอี้ได้ฟังนั้นก็จึงให้ไปขุดศพขึ้นมาแต่งการศพแก่หวนและลุนติดและให้เอาศพไปฝังตามธรรมเนียมให้เงินทองแก่บุตรภรรยาแก่หวนลุนติดตามสมควรและเอาเงินทองสิ่งของในครั้งนี่แหละในครั้งเมืองเสียวตังนี่แหละมาแจกแก่ทัพแกล้ฐานทั้งปวงแล้วก็ยกกองทัพกลับพอยกมาถึงกลางทางแล้วก็ให้มาใช้รีบเอาเนื้อความทั้งปวงเนี่ยเรียกว่าทำใบบอกเข้ามากราบทูลแก่พระเจ้าโจยอให้ได้ทรงทราบว่าได้เมืองเสียวตังแล้ว